นะคะก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเทคนิคการฝึกทำข้อสอบที่ไม่มีใครบอกค่ะคือเรื่องการเตรียมตัวสอบเนี่ยคงจะมีคนแชร์ไปเยอะแล้วนะคะก็มีทั้งการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยการเตรียมตัวสอบเข้ามปลายมีเรียนที่ไหนอ่านหนังสือยังไงวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่สำคัญไม่แพ้กับความรู้ในหัวที่เราสะสมมาเลยนั่นก็คือสกิลการดึงความรู้เหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการทำข้อสอบนะคะซึ่งการใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูไม่สำคัญนะแต่จริงๆมันสามารถเพิ่มโอกาสในการให้เราเปลี่ยนจากได้เข้ามหาลัยนึงไปเป็นอีกมหาลัยนึงเลยหรือว่าแม้ในตัวเราเองเนี่ยตอนนั้นอาจมีความรู้ไม่เท่ากับอีกคนนึงแต่ว่าเรามีสกิลนี้เราก็สามารถทำให้ได้คะแนนมากกว่าอีกคนนึงได้นะคะก็ไปเริ่มกันเลยค่ะข้อหนึ่งค่ะการมาร์กจุดสำคัญในคำถามค่ะซึ่งอันเนี้ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยไม่จำเป็นแต่จริงๆแล้วมันจำเป็นมากนะคะมันสำคัญมากการมาร์กจุดสำคัญในคำถามก็เช่นข้อใดผิดข้อใดถูกอันนี้ต้องมาร์กตรงผิดกับถูกอะไรอย่างนี้หรือว่ามาร์กตรงหน่วยที่โจทย์ถามค่ะเช่นโจทย์ให้ทุกอย่างมาเป็นเมตรหมดเลยแต่ว่าเขาถามเป็นหน่วยเซนติเมตรค่ะถ้าเราตอบในหน่วยเมตรก็คือผิดเลยโจทย์เนี่ยจะชอบหลอกบ่อยมากก็จะมีช้อยหลอกมาเนาะหรือว่าดูตัวอย่างโจทย์กันก็ได้ค่ะตัวอย่างโจทย์คือเช่นของเคมีปีล่าสุดนะคะก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับแคลเซียมฟลูออไรด์ค่ะซึ่งโจทย์ก็จะพูดว่าถ้าต้องการผลิตยาสีฟันสูตรฟลูออไรด์ทำได้โดยการเติมแคลเซียมฟลูออไรด์เพื่อให้ได้ปริมาณฟลูออไรด์ตามที่ต้องการในยาสีฟันหลอดหนึ่งที่ระบุว่ามีฟลูออไรด์500 ppm และในหลอดนั้นมียาสีฟัน50 กรัมเนี่ยจะมีปริมาณแคลเซียมฟลูออไรด์อยู่กี่มิลลิกรัมซึ่งบางคนอาจจะโดนหลอกได้นะคะพอคิดออกมาพอเทียบบัญญัติยาได้ว่าฟลูออไรด์มีกี่กรัมแล้วเนี่ยก็ตอบเลยว่ามีฟลูออไรด์เท่านี้กรัมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์เขาถามปริมาณแคลเซียมฟลูออไรด์เราก็ต้องเทียบบัญญัติยาอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่โดนหลอกกันเยอะมากๆแล้วก็ทำให้เราเสียคะแนนไปได้ง่ายๆเลยทั้งที่เราก็ไม่ได้มีความรู้ขาดอะไรนะแต่ว่าแค่การอ่านประเด็นข้อสอบเนี่ยเรายังไม่ได้ฝึกมากพอซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราอยากจะเน้นตรงจุดสำคัญในคำถามนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะคือมันควรจะฝึกทำให้เป็นนิสัยเลยเพราะว่าการวงเนี่ยจะทำให้เหมือนเราช่วยโฟกัสกับคำถามมากขึ้นค่ะมันก็จะจับประเด็นคำถามได้ง่ายขึ้นคือตอนเด็กๆอ่ะเราก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ้ยอะไรเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยพ่อก็สอนเราบ่อยมากๆแล้วก็พูดบ่อยมากเลยนะว่าเนี่ยให้วงคำถามนะให้วงคำถามแต่ว่านี้ก็ไม่เชื่อเลยดังนั้นสิ่งที่พ่อทำก็คือเวลาไปแข่งเนี่ยบางทีเขาก็จะให้เหมือนข้อสอบกลับมาใช่ไหมคะพ่อก็เอาข้อสอบเรามาเปิดดูเลยก็โดนเฉ่งไปหนึ่งนะคะก็เนี่ยที่การไม่วงเนี่ยมันก็จะทำให้คำถามเรามันแบบฟุ้งๆอยู่อย่างนั้นอ่ะคือเราก็ไม่ได้จับประเด็นเราไม่ได้โฟกัสกับข้อสอบจริงๆมันก็จะพลาดง่ายแบบนี้นั่นแหละซึ่งการฝึกเนี่ยก็อาจจะจำลองอะไรอย่างนี้คล้ายๆกันก็ได้ค่ะเช่นตอนเราจับเวลาทำข้อสอบเสร็จแล้วเราก็เช็คด้วยว่าข้อที่ผิดเนี่ยมันผิดตรงที่จับประเด็นข้อสอบหรือว่าผิดตรงที่สะเพร่าหรือว่าตอบไม่ตรงคำถามหรือว่าอะไรคือเวลาเรารู้ข้อผิดพลาดของเราอะเราก็จะได้หาวิธีแก้ไขต่อไปค่ะซึ่งการวงเนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขอย่างหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็น่าจะใช้ได้ดีที่สุดค่ะอันนี้ก็จบข้อหนึ่งไปแล้วต่อที่ข้อ2ข้อ2เนี่ยก็ต่อมาจากข้อแรกเลยก็คือสติคือในห้องสอบบางคนอาจจะเคยแบบอยู่ดีๆสติหลุดค่ะอยู่ดีๆก็พูดกดทิปขึ้นมาจับแพะมาชนแกะอยู่ดีๆก็มีกฎที่ไม่เคยเรียนมาก่อนแต่ก็คิดว่าอ๋อกฎนี้ใช่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เราพลาดได้การที่จะป้องกันอะไรอย่างนี้ได้คือเวลาเราอ่านหนังสืออะเราอาจจะแพรจับคู่กฎหรือว่าหลักการด้วยตัวอย่างง่ายๆในหัวเช่นภาษาอังกฤษถ้าบอกว่าคำนามเอกพจน์ต้องตามด้วย verb เติม s นะก็นึกเป็นตัวอย่างประโยคง่ายๆก็ได้ค่ะเช่น she loves me อะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าวิชาที่อาศัยความเข้าใจหน่อยหรือว่าวิชาที่ต้องใช้ความจำเยอะๆหน่อยเราก็นึกเป็นภาพเอาก็ได้คือทำยังไงก็ได้ให้ภาพในหัวมันเคลียร์ที่สุดคือเราสามารถยกตัวอย่างได้หรือเราสามารถอธิบายเรื่องนั้นๆได้มันก็เช็คความเข้าใจของเราแล้วก็จะป้องกันกรณีทิปขึ้นมาค่ะ3ก็คือมีวันพักอันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากนะคะคืออาจารย์มหาลัยท่านหนึ่งเนี่ยเคยบอกเราช่วงที่เราเตรียมตัวไปแข่งขันคือตอนนั้นเราเครียดมากแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยควรจะมีวันพักสักวันหนึ่งนะที่เรานอนเฉยๆแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยซึ่งไอ้วันพักที่ว่านี้คือจะนอนเล่นโทรศัพท์ดูการ์ตูนดูทีวีออกไปเดินเล่นคือทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อ่านหนังสือทั้งวันนะคะคือมันอาจจะขัดหน่อยว่ากำลังจะใกล้สอบแล้วแต่ว่าให้พักวันหนึ่งหรอซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันคือการให้สมองพักนะคะก็คือมันช่วยให้สมาธิมันดีขึ้นอะคือพอเริ่มวันต่อไปแล้วก็จะมีแรงอ่านต่อก็คือเหมือนเราได้พักอย่างเต็มอิ่มไปแล้ววันหนึ่งเราพักเต็มที่แล้วก็สามารถอ่านเต็มที่ต่อได้เหมือนกันก็นี่ก็เป็นทริคนึงที่อาจารย์ให้เรามานะคะซึ่งส่วนตัวเราก็มีวันพักมากกว่า1 วันเนาะจริงๆมันก็ช่วยจริงๆนะคอนเฟิร์มก็อันนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูได้ค่ะข้อ4ค่ะฝึกบริหารเวลาอันนี้เนี่ยถ้าให้เราแนะนำนะคือเราจะอยากให้ฝึกจับเวลาตามเวลาจริงเวลามากกว่าเวลาจริงแล้วก็เวลาน้อยกว่าเวลาจริงค่ะ
ซึ่งสมมุติว่าทำข้อสอบชุดเดียวกันแต่ว่าจับเวลาไม่เท่ากันเนาะจับเวลาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ชั่วโมงครึ่งเนี่ยความรู้สึกมันจะต่างกันมากเลย ซึ่งการที่ทำให้ความรู้สึกมันต่างกันอย่างเงี้ยมันจะฝึกความแบบ versatile ก็คือเหมือนความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้มากขึ้นค่ะก็คือเหมือนมันเป็นการฝึกการตัดสินใจในสภาวะกดดันนั่นเองที่พูดเหมือนฝึกไปออกรบเลยเนาะซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคือถ้าสมมติเวลามันน้อยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำข้อสอบแล้วแหละว่าต้องสปีดเท่าไหร่ต้องเช็คคำตอบบ่อยแค่ไหนหรือว่าต้องเผื่อเวลายังไงถ้าเวลาช้ากว่าเวลาจริงเราก็อาจจะทำได้ชิวๆหน่อยจะได้แบบเช็คความซับเท่าไปได้เยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งสำหรับข้อสอบที่มันความยากคงที่แล้วก็เวลาคงที่เนี่ยจริงๆก็ฝึกบริหารเวลาแค่ตามเวลาที่เขาให้มาก็ได้เนาะก็คือตามสปีดเดิมจะได้คุ้นกับสปีดแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีปีที่ผ่าเราก็คือปีที่แบบบางทีสปีดเทสมาเลยหรือว่าบางทีเป็นปีที่โอเคข้อสอบช้าๆชิวๆเน้นการวิเคราะห์อะไรเงี้ยเราก็ต้องดูให้ดีแล้วก็ปรับ strategy ตามนั้นเนาะซึ่งการจับเวลาเท่าเวลาจริงน้อยกว่าเวลาจริงมากกว่าเวลาจริงเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถช่วยในการปรับแล้วก็เพิ่มไหวพริบในการทำข้อสอบได้ค่ะซึ่งโดยส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเวลาเราทำแล้วเราเปิดสแกนข้อสอบบุ๊กเราก็จะรู้เลยว่าตัวเนี้ยอันนี้ทำทันชิวๆนะหรือว่าอันนี้ต้องเร่งสปีดน่าจะทำไม่ทันซึ่งสกิลแบบนี้มันได้มาด้วยการทำข้อสอบสนามจริงมาเยอะก็คือแบบจับเวลาทำข้อสอบมาเยอะทำข้อสอบในสภาวะกดดันเยอะๆซึ่งเราก็คิดว่าการฝึกด้วยการจับเวลาอย่างที่บอกไปเนี่ยมันจะสามารถทดแทนสกิลนี้ได้ด้วยก็ทำให้เราเนี่ยมีไหวพริบในการทำข้อสอบแล้วก็มีส่วนช่วยให้เราทำข้อสอบได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะมาที่ข้อสุดท้ายนะข้อ5คือ5 นาทีสุดท้ายควรทำอะไรก็1คือเดาค่ะข้อที่ข้ามมาให้เดาเลยซึ่งการเดาเนี่ยมันยังพอมีเวลาเนาะ5 นาทีก็ให้เดาแบบมีหลักการค่ะก็คือให้ตัดช้อยออกไปก่อนแล้วเหลือช้อยสัก2-3ช้อยที่น่าจะเข้าเขาที่สุดแล้วเราก็เลือกเอาเราก็อย่าไปพยายามไปคิดกับมันมากนะแบบเราก็เดาเท่าที่เราทำได้แล้วก็ทีเนี้ยต้องเผื่อเวลามาอีกนิดนึงคือเช็คข้อที่ฝนไปว่าตรงกับข้อที่ตอบไหมอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรารีบฝนบางทีเราฝนผิดเลยข้อที่เราควรจะได้ของเรามันกลายเป็นไม่ได้คะแนนซึ่งเราก็คิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะบางคนถือว่าตัวเองฝนน่าจะถูกแหละน่าจะไม่น่าจะพลาดง่ายๆแต่ว่ามันพลาดง่ายๆกันเยอะนะคะก็เป็นข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากก็อยากให้5 นาทีสุดท้ายเนี่ยเดาแล้วก็ไปเช็คคำตอบที่ฝนมาก็จบไปแล้วกับ5ข้อการเทคนิคการฝึกทำข้อสอบที่ไม่มีใครบอกนะคะข้อแรกก็คือมาร์กจุดสำคัญในคำถามข้อที่2คือมีสติแพรกฎหรือหลักการด้วยตัวอย่างง่ายๆค่ะข้อที่3คือมีวันพักข้อที่4ฝึกบริหารเวลาแล้วก็ข้อสุดท้าย5 นาทีสุดท้ายต้องเดาแล้วก็เช็คคำตอบค่ะ5 ข้อนี้นะคะก็เป็น5 ข้อที่เราใช้บ่อยที่สุดในการทำข้อสอบสนามต่างๆนะคะตั้งแต่เหมือนโอลิมปิกสอบเข้าหรือว่าทำข้อสอบในโรงเรียนเลยค่ะมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรต่างกันมากนะซึ่งเราก็หวังว่าเทคนิคพวกนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเหมือนได้คะแนนเพิ่มมานิดนึงหรือว่าได้คะแนนส่วนที่ควรจะได้มาแต่ว่าสับเท่าไปเนี่ยเราก็สามารถเก็บคะแนนพวกนี้กลับมาได้แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ตั้งใจในการทำข้อสอบแล้วก็โชคดีในการทำข้อสอบทุกคนค่ะก็ขอให้ได้ตามที่ทุกคนหวังนะคะ